วันนี้เป็นอีกวันดีๆของพวกเรากลุ่มคนรักสุขภาพเช้าวันสดใสณหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติลำน้ำกกที่1น้ำตกขุนกรจังหวัดเชียงรายเรานัดหมายกันเวลา 8 โมงเช้าเพื่อร่วมเดินออกกำลังกายชมธรรมชาติและสูดอากาศบริสุทธิ์ของป่าภูเขาเมื่อทุกคนมาพร้อมเราก็ถ่ายภาพหมู่เก็บไว้เป็นที่ระลึกก่อนเริ่มต้นเดินทางก้าวแรกเต็มไปด้วยความตื่นเต้นเหมือนเด็กๆที่กำลังได้ผจญภัยสองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่สายหมอกบางๆลอยอยู่เหนือยอดไม้เสียงฝีเท้าดังประสานกับเสียงหัวเราะของเพื่อนร่วมทางระหว่างทางมีทั้งทางราบและทางชันบางช่วงขรุขระต้องใช้ความระมัดระวังผู้ที่แข็งแรงเดินนำหน้าส่วนมือใหม่ค่อยๆเดินตามด้วยจังหวะของตนเองแต่ไม่มีผู้ใดยอมแพ้เพราะเรามีเป้าหมายเดียวกันคือน้ำตกขุนกรต้นค่อยๆเดินกลางทางเราได้พบพืชแปลกตาขนุนดินหรือกาบหมากตาฤาษีดอกสีสวยสดใสสะดุดตาเราหยุดพักถ่ายรูปเป็นระยะระหว่างพักเหนื่อยเสียงพูดคุยและเสียงหัวเราะดังก้องไปทั่วป่าระหว่างทางเราเจอลำธารเล็กๆพวกเราค่อยๆวางเท้าบนก้อนหินอย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้ลื่นหกล้มน้ำในลำธารเล็กๆไหลแรงกระทบหินเป็นเสียงดนตรีของธรรมชาติที่ไม่มีใครแต่งได้เหมือนอากาศสดชื่นเย็นสบายแสงแดดอุ่นยามเช้าลอดผ่านยอดไม้พวกเราเดินข้ามสะพานไม้ไผ่สานอย่างระมัดระวังเบื้องล่างเป็นสายน้ำไหลแรงใสแจ๋วบรรยากาศรอบข้างช่างงดงามและน่าหลงไหลเหมือนธรรมชาติกำลังโอบกอดเราไว้ด้วยความอบอุ่นการเดินป่าแบบนี้ทำให้เรารู้ว่าสุขภาพดีไม่ใช่แค่ร่างกายแต่คือใจที่ได้สัมผัสธรรมชาติได้หัวเราะได้มิตรภาพและได้แบ่งปันช่วงเวลาดีๆร่วมกันเมื่อเสียงน้ำตกเริ่มดังขึ้นทุกคนต่างตื่นเต้นบางคนถึงกับต้องเร่งฝีเท้าวิ่งนำหน้าไปก่อนด้วยความดีใจภรรยาสุดที่รักของผมวิ่งเข้าไปใกล้น้ำตกเธอตะโกนเสียงดังด้วยความดีใจว่าเรามาถึงแล้วน้ำตกขุนกรปรากฏอยู่ตรงหน้าในที่สุดสูงสง่าและยิ่งใหญ่สายน้ำตกจากหน้าผาสูงกว่า70 เมตรกระทบลงบนหินสู่แอ่งน้ำเบื้องล่างละอองน้ำฟุ้งกระจายทั่วบริเวณเย็นชื่นใจจนต้องหลับตาซึมซับเสียงน้ำตกดังกลบทุกสิ่งแต่หัวใจของเราดังไปกว่านั้นมันคือเสียงแห่งความสุขความสำเร็จและความรักที่ยังสดใสเหมือนวันแรกธรรมชาติที่งดงามมิตรภาพที่แน่นแฟ้นและความรักที่ยั่งยืนมั่นคงในวัยเกษียณก่อนกลับเราต่างพูดพร้อมกันว่า Have a nice day เพราะวันนี้คือวันที่ดีวันหนึ่งในชีวิตที่เราจะไม่มีวันลืม